ชีวิตของมนุษย์เรานั้นสั้นนักหากเทียบกับประวัติศาสตร์โลกที่ดำเนินมายาวนานนับล้านปีช่วงเวลาเพียงไม่กี่สิบปีของเราอาจไม่เพียงพอที่จะทำความเข้าใจเรื่องราววิวัฒนาการอันซับซ้อนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้ทั้งหมดการจะเข้าใจว่าบรรพบุรุษของเราใช้ชีวิตอย่างไรต่อสู้กับภัยธรรมชาติแบบไหนหรือสร้างสรรค์สังคมขึ้นมาได้อย่างไรอาจจะดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หากปราศจากหลักฐานแต่ทว่าการเวลาก็ไม่ได้พรากทุกสิ่งไปจนหมดสิ้นร่องรอยที่หลงเหลือจากอดีตไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเล็กๆโครงกระดูกที่ถูกฝังลืมหรือภาพวาดจารึกตามผนังถ้ำสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์สำคัญที่รอการค้นพบมันคือหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดให้เรามองย้อนกลับไปเห็นโลกของมนุษย์ยุคก่อนทำให้เราตระหนักได้ว่านวัตกรรมการปรับตัวและการดิ้นรนเพื่ออยู่รอดไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นมหากาพย์ที่ดำเนินต่อเนื่องมาหลายหมื่นปีในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจ6ร่องรอยสำคัญของมนุษย์โบราณที่นักโบราณคดีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ช่วยกันกู้ขึ้นมาจากหน้าประวัติศาสตร์ทุกชิ้นคือหลักฐานที่ช่วยเติมเต็มภาพชีวิตของบรรพบุรุษเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและเป็นสะพานเชื่อมโยงความเข้าใจระหว่างอดีตกับปัจจุบันให้เราได้เห็นว่ามนุษยชาตินั้นผ่านความท้าทายอะไรมาบ้างก่อนจะมาถึงวันนี้ครับ1. ครีมกันแดดจากยุคหินอายุ 40,000 ปีย้อนเวลากลับไปเมื่อราว 40,000 ปีก่อนโลกของเราไม่ได้ปลอดภัยเหมือนเช่นทุกวันนี้มนุษย์โฮโมเซเปียนส์ในยุคนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางภูมิฟิสิกส์ครั้งใหญ่ที่เรียกว่าเหตุการณ์ลาชอมซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สนามแม่เหล็กโลกเกิดการพลิกทิศทางและอ่อนกำลังลงอย่างน่าใจหายโดยเหลือความเข้มข้นเพียงแค่1 ใน 10ของระดับปกติในปัจจุบันเมื่อเกราะป้องกันโลกอ่อนแอลงชั้นโอโซนที่เคยหนาแน่นก็เริ่มเบาบางส่งผลให้รังสีคอสมิกและรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ระดับเข้มข้นจากอวกาศพุ่งทะลุชั้นบรรยากาศลงมาสู่ผิวโลกโดยตรงภัยคุกคามที่มองไม่เห็นนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่ผิวหนังจนไม่เกรียมแต่ยังส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่านั้นทั้งปัญหาสายตาที่เสื่อมลงและความเสี่ยงต่อภาวะการตั้งครรภ์ซึ่งนับเป็นอันตรายร้ายแรงต่อความมั่นคงของเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยตรงอย่างไรก็ตามงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science Advance เมื่อเดือนเมษายนปี 2025 ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าทึ่งครับว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้ยอมจำนนต่อโชคชะตาพวกเขาปรับตัวด้วยมันสมองและภูมิปัญญาโดยการนำแร่เหล็กออกไซด์สีแดงที่เรียกว่าโอเคอร์ซึ่งหาได้ตามธรรมชาติมาบดและทาลงบนผิวหนังการทดลองในยุคปัจจุบันยืนยันชัดเจนว่าแร่โอเคอร์นี้มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV ได้จริงมันจึงเปรียบเสมือนครีมกันแดดจากยุคหินที่ช่วยปกป้องผิวหนังของพวกเขาจากการถูกทำลายนอกจากการใช้ครีมกันแดดธรรมชาติแล้วมนุษย์โฮโมเซเปียนส์ยังพัฒนานวัตกรรมอื่นๆควบคู่กันไปทั้งการประดิษฐ์เครื่องมือขูดหนังและเข็มกระดูกเพื่อตัดเย็บเสื้อผ้าที่มิดชิดและทนทานขึ้นรวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปอาศัยอยู่ในถ้ำลึกเพื่อใช้เป็นเกราะกำบังรังสีตามธรรมชาติความสามารถในการปรับตัวเชิงวัฒนธรรมและนวัตกรรมเหล่านี้เองคือปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้โฮโมเซเปียนส์รอดพ้นวิกฤตมาได้ในขณะที่มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลซึ่งขาดการปรับตัวในลักษณะนี้ค่อยๆลดจำนวนลงและสูญพันธุ์ไปในช่วงเวลาเดียวกัน 2. DNA โบราณเบื้องหลังโรคระบาดครั้งแรกของโลกข้ามเวลามาสู่ยุคประวัติศาสตร์ในปี 541โลกต้องจารึกเหตุการณ์โรคระบาดแห่งจัสติเนียนหรือการโรคแห่งจัสติเนียนซึ่งก็นับเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ครั้งแรกที่มนุษยชาติบันทึกไว้มันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลาย10 ล้านคนทั่วจักรวรรดิโรมันตะวันออกสร้างความเสียหายย่อยยับทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมโดยที่จุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้ถูกระบุว่ามาจากเมืองท่าที่ชื่อว่าเปลูซิอุงในอียิปต์ศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมต่อแอฟริกาและตะวันออกกลางทำให้เชื้อโรคร้ายเดินทางผ่านเส้นทางการค้าเข้าสู่หัวใจของจักรวรรดิได้อย่างรวดเร็วปริศนาที่ค้างคามานานหลายศตวรรษว่าเชื้อโรคชนิดใดคือตัวการที่แท้จริงเพิ่งได้รับคำตอบที่ชัดเจนเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2025 นี้เองครับจากงานวิจัยที่เข้าไปศึกษาเมืองโบราณเจลรัสในประเทศจอร์แดนนักโบราณคดีได้ขุดค้นพบหลุมศพหมู่และทำการสกัด DNA จากฟันของโครงกระดูกจำนวน 8 ร่างผลการวิเคราะห์จีโนมยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนั้นคือแบคทีเรียเยอร์ซิเนียเพสติสความน่าสนใจคือแบคทีเรียชนิดนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกับที่ก่อให้เกิดการมรณะในศตวรรษที่ 14แต่ข้อมูลทางพันธุกรรมระบุว่าสายพันธุ์ในยุคจัสติเนียนนี้ได้แพร่กระจายและหมุนเวียนอยู่ในประชากรมนุษย์มานานหลายร้อยปี
ก่อนที่จะเกิดการระบาดใหญ่ซึ่งต่างจากโรคระบาดสมัยใหม่อย่างโควิด -19 ที่มักเกิดการระบาดแบบครั้งเดียวจบข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นว่าโรคระบาดในโลกยุคโบราณมีพลวัตที่ซับซ้อนยืดเยื้อและฝังรากลึกกว่าที่เราเคยเข้าใจการค้นพบนี้จึงไม่แค่ไขคดีประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญให้เราตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และโรคระบาดที่อยู่คู่กันมาทุกยุคทุกสมัย 3. พิธีกรรมลึกลับใต้เถ้าปอมเปอีท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองปอมเปอีที่ถูกการเวลาหยุดนิ่งไว้ใต้เถ้าฐานภูเขาไฟมากว่า 2,000 ปีนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานชิ้นใหม่ที่เปิดเผยแง่มุมลึกลับทางจิตวิญญาณนั่นคือภาพเขียนสีเฟรสโกขนาดใหญ่บนผนังของบ้านของเทียซัสภาพนี้เปรียบเสมือนบันทึกภาพเคลื่อนไหวของพิธีกรรมบูชาเทพไดโอนิซุสหรือเทพเจ้าแห่งไวน์ความอุดมสมบูรณ์และความปิติยินดีบนผนังนั้นปรากฏภาพของเหล่าหญิงสาวผู้ติดตามที่เรียกว่าเมนัสกำลังร่ายรำอย่างบ้าคลั่งราวกับตกอยู่ในภวังค์บางคนถือดาบบางคนยกซากสัตว์ที่ถูกสังหารขึ้นเหนือศีรษะท่ามกลางเสียงดนตรีจากฟลุตนักวิจัยวิเคราะห์ว่าพิธีกรรมนี้อาจจะมีการใช้ไวน์เข้มข้นหรือสารกระตุ้นเพื่อช่วยให้ผู้เข้าร่วมหลุดพ้นจากตัวตนปกติและกรอบระเบียบอันเคร่งครัดของสังคมโรมันเข้าสู่ภาวะมึนงงที่เชื่อว่าเป็นการเชื่อมต่อกับเทพเจ้าภาพเฟรสโกที่มีอายุเก่าแก่กว่าเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดถึง100 ปีนี้สะท้อนความย้อนแย้งในสถานะของผู้หญิงยุคนั้นอย่างชัดเจนในชีวิตจริงพวกเธออาจอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์แต่ว่าในพิธีกรรมพวกเธอคือนักล่าที่ทรงพลังและดิบเถื่อนพิธีกรรมนี้จึงเป็นพื้นที่ระบายออกทางจิตวิญญาณเป็นการตายและเกิดใหม่ในเชิงสัญลักษณ์ก่อนที่พวกเธอจะกลับไปสู่บทบาทพลเมืองที่ดีตามเดิมแม้ว่าทางการโรมันจะเคยพยายามกวาดล้างลัทธินี้เพราะมองว่าเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยแต่หลักฐานที่พบในปอมเปอีก็ยืนยันครับว่าความเชื่อและพิธีกรรมเหล่านี้ยังคงถูกรักษาไว้และซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบจนกระทั่งวันที่ภูเขาไฟระเบิด 4. บูมเมอแรงงาช้างแมมมอธวิศวกรรมยุค 40,000 ปีย้อนกลับไปสู่ยุคน้ำแข็งในถ้ำโอบราโซวาแถบเทือกเขาทางตอนใต้ของโปแลนด์มีการค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่แสดงถึงอัจฉริยภาพของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นคือวัตถุรูปทรงโค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยวความยาวประมาณ72เซนติเมตรที่ทำขึ้นจากงาช้างแมมมอธจากการตรวจสอบอายุด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่พบว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มีอายุเก่าแก่กว่า 35,000 ปีช่วงเวลาระหว่าง 42,365 ถึง 39,355 ปีก่อนทำให้มันกลายเป็นบูมเมอแรงที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปเท่าที่เคยมีการค้นพบการที่มนุษย์โฮโมเซเปียนส์ในยุคนั้นสามารถนำงาช้างซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งและแปรรูปยากมาขัดแต่งจนได้รูปทรงที่มีคุณสมบัติทางอากาศพลศาสตร์เพื่อใช้ในการล่าสัตว์หรือต่อสู้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจในหลักการวิศวกรรมเบื้องต้นและการจัดการทรัพยากรที่เหนือชั้นนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งบอกว่าสมองและทักษะของบรรพบุรุษเรานั้นก้าวหน้ากว่ามนุษย์สายพันธุ์อื่นในยุคเดียวกันอย่างมาก 5. สมองมนุษย์ที่นิ่มเหนือการเวลาอายุ 2,600 ปีการค้นพบทางโบราณคดีส่วนใหญ่มักพบเพียงโครงกระดูกหรือสิ่งของแต่ในปี 2008 ที่หมู่บ้านเฮสลิงตันในอังกฤษทีมขุดค้นได้พบสิ่งที่ท้าทายกฎธรรมชาตินั่นคือชิ้นส่วนสมองมนุษย์ที่ยังคงสภาพอยู่ภายในกะโหลกศีรษะอายุกว่า 2,600 ปีในขณะที่ผิวหนังกล้ามเนื้อและอวัยวะอื่นๆเน่าเปื่อยผุพังไปตามกาลเวลาจนหมดสิ้นแต่ก้อนสมองนี้กลับยังคงรูปทรงเนื้อสัมผัสนิ่มและเห็นรอยหยักชัดเจนคำถามคือสมองก้อนนี้รอดพ้นจากการย่อยสลายมาได้อย่างไรทีมวิจัยนำโดยอักเซลพัตโซได้ไขคำตอบด้วยการวิเคราะห์ระดับลึกและพบว่าโครงสร้างเส้นใยภายในสมองที่เรียกว่านิวโรไฟราเมนต์และโปรตีนเฉพาะตัวยังคงยึดเกาะกันอย่างแน่นหนานักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าสาเหตุมาจากกระบวนการตายที่รุนแรงของผู้เสียชีวิตซึ่งอาจถูกแขวนคอหรือตัดศีรษะเหตุการณ์ดังกล่าวอาจทำให้ของเหลวที่มีความเป็นกรดซึมเข้าสู่เนื้อสมองอย่างรวดเร็วและทำหน้าที่เหมือนน้ำยาหยุดการทำงานของเอนไซม์ที่ใช้ย่อยสลายเนื้อเยื่อตามธรรมชาติกระบวนการเน่าเปื่อยจึงถูกระงับลงทันทีส่งผลให้สมองถูกดองหรือถนอมสภาพไว้โดยบังเอิญและกลายสภาพเป็นหลักฐานทางชีวภาพที่สมบูรณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกโบราณ 6. หลักฐานบ้านพักคนชราแห่งแรกของโลก
ปิดท้ายด้วยการค้นพบที่เปลี่ยนมุมมองต่อสังคมยุคไบเซนไทน์ที่เมืองโบราณฮิปโปในประเทศอิสราเอลทีมสำรวจได้พบจารึกภาษากรีกบริเวณทางเข้าอาคารขนาดใหญ่โดยข้อความสั้นๆที่สลักไว้ว่าสันติภาพจงมีแก่ผู้เฒ่าข้อความนี้มีความหมายมากกว่าคำอวยพรทั่วไปแต่มันคือหลักฐานยืนยันว่าในสังคมยุคนั้นเมื่อกว่า 1,600 ปีก่อนมีแนวคิดเรื่องการจัดตั้งสถาบันดูแลผู้สูงอายุขึ้นมาแล้วอย่างเป็นกิจจลักษณะอาคารแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงบ้านพักอาศัยแต่เป็นสถานที่สาธารณะที่ชุมชนร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อดูแลสมาชิกอาวุโสซึ่งถือเป็นเรื่องใหม่มากในหน้าประวัติศาสตร์เพราะก่อนหน้านี้เราเชื่อกันว่าการดูแลคนแก่เป็นภาระหน้าที่ภายในครอบครัวเท่านั้นนอกจากตัวจารึกแล้วลวดลายประดับตกแต่งรอบอาคารทั้งรูปดอกบัวต้นไม้ผลไม้และนกนานาชนิดก็ล้วนเป็นสัญลักษณ์มงคลที่สื่อถึงความสงบสุขการคุ้มครองและความอุดมสมบูรณ์สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของผู้สร้างที่ต้องการให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักพิงอันอบอุ่นและเป็นการให้เกียรติแก่ผู้สูงอายุในฐานะผู้ทรงภูมิปัญญาของแผ่นดินการค้นพบที่ฮิปโปจึงถือเป็นหลักฐานทางกายภาพชิ้นแรกของโลกที่พิสูจน์ว่าบ้านพักคนชราและระบบสวัสดิการสังคมมีรากฐานมายาวนานกว่าที่เราคิดผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ